น้ำใจไทยเคยยื่นข้าวเคยยื่นน้ำเคยยื่นชีวิตแต่เขาตอบแทนเราด้วยอะไรกระสุนที่ลั่นใส่แผ่นดินเกิดของเราถอนทัพกลับไปก็ดีแล้วข้าหาเห็นความจำเป็นใดที่ต้องมีทัพละแวกเข้ามาร่วมทำศึกละแวกก็ดังหอกข้างแคร่ดีร้ายจะรอบตลบหลังเราทีเผลอคราวพลาดนี่คือคำถามที่ยังคงค้างคาในใจลูกหลานไทยทุกยุคทุกสมัยว่าทำไมตั้งแต่ยุคพระยาละแวกจนถึงปัจจุบันเผ่าพันธุ์ที่ครั้งหนึ่งที่เราเคยยื่นมือช่วยยามสิ้นหนทางจึงหันกลับมาแทงเราเข้าที่กลางหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแผ่นดินอโยธยาเคยให้แผ่นดินสยามเคยช่วยแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบของความเนรคุณและคำตอบนั้นอาจสะท้อนอยู่ในถ้อยตรัสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้เห็นไกลกว่าระยะดาบและลึกกว่าชั้นเล่ใดๆในแผ่นดินลูกหลานพระยาละแวกหากเก็บไว้ก็รังแต่จะเป็นหอกข้างแคร่เวลาผ่านมา450 ปีแต่เงานั้นยังแทงเราจากจุดเดิมหลังนครวัดล่มสลายอาณาจักรเขมรถูกบีบให้ถอยร่นลงมายังลุ่มน้ำด้านล่างแล้วจึงถือกำเนิดราชธานีใหม่เมืองละแวกผู้ครองนครนี้ถูกจดจำในประวัติศาสตร์ไทยว่าพระยาละแวกเขาคือกษัตริย์แห่งกัมพูชาที่ใช้ช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยาอ่อนแอที่สุดเปิดศึกอย่างโหดเหี้ยมทัพเขมรบุกเข้าเผาเมืองปล้นวัดตัดเศียรพระและกวาดต้อนเฉลยไทยนับหมื่นคนกลับไปยังแผ่นดินละแวกบางคนถูกทำให้เป็นข้าบางคนไม่เคยได้กลับมาอีกเลยการลุกขึ้นของอยุธยาไม่ใช่เพียงการตอบโต้แต่มันคือการทวงเกียรติคืนหลังอาณาจักรละแวกล่มสลายกัมพูชาตกอยู่ในสถานะรัฐกันชนระหว่างสองมหาอำนาจสยามทางตะวันตกกับยวนทางตะวันออกในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าท้ายสระปีพุทธศักราช 2275 สยามได้สนับสนุนพระรามราชาขึ้นครองราชย์ที่เมืองอุดงมีชัยหลังช่วยต้านการรุกรานของหยวนแต่หลังจากนั้นไม่นานพระรามราชากลับลอบติดต่อกับหยวนและยอมสวามิภักดิ์ต่อหยวนอย่างลับๆสยามจึงส่งกองทัพนำโดยเจ้าพระยาจักรีเข้าจับตัวและตั้งนักองค์นนท์ปกครองแทนต่อมาในสมัยรัชกาลที่1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สยามได้สนับสนุนเจ้าพระตะบองและพระองค์อุทุมพรขึ้นครองเขมรเพื่อสกัดอิทธิพลยวนแต่พวกเขากลับแปรพักหนีไปยวนอีกครั้งยวนตั้งเจ้าพระยาองค์จันทร์ขึ้นมาใหม่แล้วส่งกองทัพเข้ามายึดเมืองเสียมราชและพระตะบองแผ่นดินที่ไทยเพิ่งอุ้มชูไว้กลับถูกยวนกลืนไปต่อหน้าต่อตาความสัมพันธ์ไทยเขมรกลายเป็นวงจรเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าไทยตั้งเจ้าเขมรหันไปซบเวียดนามพอถูกยวนรุกก็กลับมาขอไทยช่วยอีกและพอไทยช่วยจนฟื้นก็ขายเราอีกครั้งไม่ต่างอะไรกับหอกข้างแค่ที่แทงซ้ำจุดเดิมทุกครั้งที่เราหันหลังพุทธศักราช 2518 กัมพูชากลายเป็นนรกบนดินเมื่อเขมรแดงก้าวขึ้นสู่อำนาจและเริ่มโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของตัวเองชาวเขมรถูกลากออกจากเมืองทุบตีเฆี่ยนตีและสังหารด้วยข้อหาเพียงแค่ใส่แว่นหรือพูดภาษาต่างชาติในเวลาเพียง 4 ปีประชากรเขมรกว่า 1.7 ล้านคนหายไปจากแผนที่ชีวิตโดยฝีมือของคนเขมรด้วยกันเองและในวันที่พวกเขาฆ่ากันเองประเทศไทยกลับยื่นมือไปช่วยไทยเปิดพรมแดนรับผู้ลี้ภัยเขมรกว่า 300,000 คนตั้งค่ายผู้อพยพส่งข้าวน้ำยาและความหวังไปให้ภาพเด็กเขมรในวันนั้น
กินข้าวจากทหารไทยซ่อนตัวใต้รถบรรทุกของไทยและรอดจากความตายเพราะมีชายแดนไทยให้ลมหายใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปกัมพูชายุคใหม่ไม่เคยเอ่ยถึงสิ่งเหล่านั้นไม่มีคำขอบคุณไม่มีการจดจำและไม่มีแม้แต่บันทึกในหนังสือเรียนคนไทยไม่เคยเรียกร้องบุญคุณแต่ก็ยากจะไม่สะท้อนใจว่าในวันที่เขาฆ่ากันเองบางทีคำว่าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงอาจมีค่าแค่ตอนที่เขาไม่มีทางเลือกในขณะที่ไทยยังมองเขมรว่าเป็นเพื่อนบ้านเป็นผู้ร่วมอดีตบนแผ่นดินสุวรรณภูมิฝั่งเขมรเองกลับปลูกฝังบางสิ่งที่ลึกและเงียบกว่าความแค้นในนามของชาติเด็กเขมรหลายรุ่นเติบโตมากับหนังสือเรียนที่สอนว่าไทยขโมยนครวัดไทยปล้นอารยธรรมของเขาไปเป็นของตนไทยคือศัตรูที่กดหัวเขมรมาตลอดประวัติศาสตร์และเมื่อถึงคราวจะปลุกกระแสชาตินิยมชื่อของไทยก็มักจะถูกหยิบมาเป็นเป้าที่คุ้นเคยแม้ไทยจะไม่เคยรุกรานแม้ไทยจะไม่เคยเรียกร้องผลประโยชน์จากแผลของเขาก็ยังมองเราด้วยสายตาแห่งการชิงชังนั่นคือจิตวิทยาของผู้เคยยิ่งใหญ่แต่ถูกการเวลาลดศักดิ์ศรีความเกลียดกลายเป็นที่พักใจและการโทษผู้อื่นกลายเป็นเครื่องประโลมแผลแห่งความพ่ายแพ้ความสัมพันธ์ไทยเขมรจึงไม่เคยเป็นเรื่องแค่เพื่อนบ้านแต่คือเรื่องของอารมณ์ลึกที่เขาไม่เคยลืมว่าใครอยู่เหนือกว่าตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาแผ่นดินไทยมักเป็นผู้ยื่นมือให้ก่อนเสมอทั้งในยามศึกและยามสันติเราช่วยเพราะเราใหญ่กว่าเราให้เพราะเราไม่อยากเห็นใครล้มตายแต่เรายังควรให้แบบเดิมอยู่อีกหรือไม่ให้โดยไม่มีเงื่อนไขให้โดยไม่ป้องกันตัวเองหรือเราควรเปลี่ยนวิธีให้โดยไม่หลงเชื่อว่าเขาจะภักดีให้โดยเตรียมรับการหักหลังในวันที่อ่อนแรงประวัติศาสตร์อาจไม่ใช่เครื่องมือสร้างความเกลียดชังแต่มันควรเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่าความหวังดีก็เป็นภัยได้เช่นกันหากอาเซียนคือคำตอบของสันติภาพในภูมิภาคมันต้องไม่ถูกบงการด้วยความทรงจำแบบศัตรูคุ้นเคยและต้องไม่ยอมให้ความอ่อนโยนกลายเป็นช่องโหว่ที่เปิดประตูให้หอกข้างแคร่แทงซ้ำประเทศไทยต้องเป็นผู้ให้ที่เรียนรู้ไม่ใช่แค่ผู้ให้ที่หวังใจดีจะชนะทุกอย่างถึงเวลาแล้วที่เราต้องให้ด้วยสายตาที่มองทะลุอนาคตไม่ใช่มองผ่านเลนส์ของความหวังเก่าๆที่เคยทำให้เราเจ็บและไม่ลืมสิ่งที่ดาบของพระนเรศวรเคยฟันฝ่าในวันที่พ่อแม่เขาถูกฆ่ากลางทุ่งสังหารเรายื่นข้าวยื่นน้ำเปิดชายแดนและยอมเจ็บแทนเขาแต่วันนี้ลูกหลานของเขากลับถือก้อนหินแล้วย้อนกลับมาปาใส่หน้าเราพวกเขาไม่เห็นความเสียสละไม่เอ่ยถึงน้ำใจและยังหลอกใช้ประวัติศาสตร์เพื่อสร้างเราให้เป็นศัตรูแล้วเราจะยังเชื่อในคำว่าเพื่อนบ้านได้อยู่อีกหรือไม่ภาพคนไทยช่วยเหลือชาวเขมรริมค่ายผู้อพยพภาพแบบนี้ยังมีความหมายอยู่หรือไม่และในวินาทีที่เรายื่นมือไปให้เสียงของพระราชาผู้เคยยังรู้อนาคตยังสะท้อนกลับมาเหมือนฟ้ากลางศึกลูกหลานพระยาละแวก